มะนาวต้นเดียวโคตรดกเห็นไหมครับออกลูกออกผลออกดอกเต็มต้นแบบนี้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีทำยังไงครับให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นแบบนี้เก็บได้ตลอดทั้งปีเลยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลินชาแนลนะครับวันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นพร้อมกำจัดแมลงเพลี้ยภัยลายแดงหรือว่าแก้ใบหยิกใบงอใบจุดใบด่างเป็นต้นนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับและกำจัดเพี้ยไฟลายแดงมดหนอนแมลงโรคแคงเกอร์โรคใบหยิกใบงอของมะนาวนะครับไปเลยครับไปรับชมกันเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นพร้อมกำจัดแมลงไม่ว่าจะเป็นโรคแคงเกอร์โรคไหม้โรคจุดด่างของใบมะนาวนะครับนี่นะครับวันนี้พ่อเพลินจะใช้สิ่งนี้ครับนั่นก็คือกระเทียมหรือว่าหอมแดงผงชูรสแล้วก็กะปินะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับกัปตันโคโค่หรือว่ากัปตัน BS กำจัดพวกแมลงไม่ว่าจะเป็นเพี้ยภัยรายแดงหรือว่าจุดด่างใบไหม้ของต้นมะนาวหรือว่าใบมะนาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลพร้อมกำจัดโรคเพี้ยภัยลายแดงแมลงสัตว์ต่างๆกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับกระเทียมหรือว่าหอมแดงให้เราใส่เลยครับตำครับเมื่อเราตำกระเทียมหรือว่าหอมแดงเสร็จแล้วให้เรานี่นะครับคุณผู้ชมครับกะปิครับเราจะมาละลายกะปิในน้ำก่อนนะครับจะไปละลายในน้ำอุ่นก็ได้นะครับหรือว่าน้ำเย็นแบบนี้ก็ได้นะครับครับละลายแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราจะใส่โมโนโซเดียมมูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับใส่ลงไปครับ1ช้อนชานะครับเสร็จแล้วนี่ครับกระเทียมครับหรือว่าหอมแดงให้เราเทน้ำลงไปนะครับประมาณเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ในแก้วน้ำของเราครับแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะมาใส่นี่ครับกัปตันโคโค่หรือว่ากัปตัน BS นั่นเองครับช่วยกำจัดเพี้ยภัยลายแดงไม่ว่าจะเป็นโรคแคงเกอร์โรคด้วงของพริกได้หมดเลยครับสามารถนำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับนี่ครับเราจะใส่1ช้อนนะครับเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับอีกทีนะครับนี่ครับเพียงเท่านี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของมะนาวและกำจัดพวกแมลงโรคแคงเกอร์โรคเพี้ยภัยลายแดงของมะนาวใบหยิกใบงอได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วให้เรานำไปกรองครับกรองเอาแต่น้ำนี่ครับคุณผู้ชมครับให้เรากรองนะครับกรองเอาแต่น้ำนะครับใส่ในเครื่องฉีดพ่นเราแบบนี้เลยนะครับถ้าเราไม่กรองเวลาเราไปฉีดพ่นเนี่ยครับพวกตะกอนหรือว่าพวกเศษพวกนี้เขาจะไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับเราก็เลยทำการกรองกันนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำของเราแล้วเราทดเหยาอีกทีครับหรือว่าผสมให้เข้ากันอีกทีนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นพร้อมกำจัดแมลงไม่ว่าจะเป็นโรค
เพี้ยไฟไรแดงโรคใบหยิกใบงอของมะนาวโรคแฮงเกอร์กันเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวแบบนี้เลยครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีและอีกอย่างก็คือมดหนอนแมลงเพี้ยไฟไรแดงใบหยิกใบงอของมะนาวหายเกลี้ยงแน่นอนครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากมะนาวต้นเดียวก็สามารถทำให้มะนาวดกเก็บกินได้ตลอดทั้งปีออกดอกออกผลแบบนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม